กำลังจะพาเป๊ปซี่ไปว่ายน้ำเป็นครั้งที่2วันนี้นะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเป๊ปซี่ไปเลยว่ายน้ำลงน้ำชอบน้ำมันชอบน้ำที่สุดเลยครับเล่นน้ำทุกวันตรงไหนมีน้ำมันเป็นตะกุยหมดไม่สน ยังไม่สนโอ้ว่ายแจ๋วเลยโอ้โหว่ายแจ๋วเลยเป๊ปซี่โอ้โหเก่งมากเป๊ปซี่เก่งมานี่เลยมานี่เลยเป๊ปซี่มาเลย โอ้ชอบเลยทีนี้ชอบเลยโอ้เก่งมาเร็วเป๊ปซี่มานี่เลย